ท่านไปทำตามที่ข้าสั่งได้แล้วนางหันไปบอกเสนาบดีกรมวังฝ่ายนั้นถวายคำนับแล้วรีบเพ่นออกไปโดยทันทีอย่างโล่งใจแต่เมื่อหันมามองไรบีน่ากับคาริฟ้าอาริยะก็ชักจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆแปลกๆกับสายตายิ้มแบบมีเรศในเช่นนั้นอีกทั้งยังรู้สึกถึงการแสดงออกอันไร้มารยาทเพราะอารมณ์โกรธของตนหากจะโทษก็ต้องโทษมาริกนั่นแหละคนบ้าอะไรกวนโมโหได้ดีจริงๆไรบีน่าได้โปรดตามข้ามาทางนี้เถอะอาริยะเอ่ยก่อนออกเดินนำทางไปโดยไม่หันไปมองคู่รับฝีปากให้อารมณ์เสียอีกช่างเป็นประกายไฟที่เร่าร้อนเสียจริงคาริฟาโน้มกายมากระซิบกับองค์มาริกที่เดินเคียงข้างปล่อยให้ไรบีน่ากับอาริยะเดินนำไปยังห้องคนป่วยที่ต้องการรักษาเมื่อได้ยินเช่นนั้นมาริกก็เป็นสายตาไปหาคนช่างเย้าแย่อย่างงุยงงไปชั่วคู่เจ้าหมายถึงอะไรคาริฟาก็ฉากที่ทรงทะเลาะแล้วก็มองตากันเมื่อคู่นี้อย่างไรเล่าถ้าหากหม่อมฉันไม่รู้คงคิดว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่อยู่กินกันมานานแน่ๆสีหน้าคนพูดเต็มไปด้วยความขบขันและรู้ทันเหมือนเจ้ากับไรบีน่าอย่างนั้นหรือทรงแขวะใช่ทุกวันนี้เราก็ยังทะเลาะกันอยู่เป็นครั้งคราวและเราก็มักจะแก้ไขการทะเลาะเบาะแว้งของเราให้จบลงบนเตียงตอนนี้มันเลยลงเอยด้วยการที่เรามีเจ้าตัวน้อยของเราอยู่ในท้องนางคาริฟ้าเอ่ยถึงภรรยาด้วยความรักใคร่สายตาเปล่งประกายความสุขสมหวังแต่เมื่อหันมามองผู้เป็นนายสีหน้านั้นก็คล้ายจะขบขันแต่เดาว่าฟาบาทคงไม่สามารถทำเช่นนั้นกับเจ้าหญิงอาริยะได้มันคงจะเป็นเรื่องอึดอัดขัดเคืองเอามากๆมาริกอยากชกหน้าเพื่อนรักแรงๆสักทีให้หายโมโหแต่เขาคิดว่าตนเองมีวิธีที่ดีกว่านั้นเจ้าคิดจะเอาคืนเรื่องที่ข้าเคยพรากไรบีน่าไปจากเจ้าใช่ไหมไม่เอาหน้าคาริฟาเจ้าก็รู้ข้าก็ทำเพื่อรักษาเกียรติของนางแล้วมันก็ดีต่อชื่อเสียงของนางด้วยคำพูดจี้จุดนั้นทำให้รอยยิ้มของคาริฟาเดินหายไปเมื่อคิดถึงวันเวลาที่ต้องทรมานเพราะอยู่ห่างจากคนรักเข้าใจชกใต้เข็มขัดกันจริงๆยังไงองค์มาริกก็ยังเป็นจิ้งจอกหนุ่มแสนแสบและเจ้าเร่ห์อยู่เสมอแหละแต่ก่อนที่ทั้งสองจะทันได้เอ่ยคำใดอีกพวกเขาก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าประตูบานหนึ่งแล้วเพียงมองจากสถานที่และคนคุ้มกันที่แน่นหนามาริกก็รู้ทันทีว่าคนคนนี้คือใครเขาหันไปมองอารยะด้วยสัญชาตญาณและสังเกตเห็นว่าดวงตาของนางเป็นประกายเคร่งเครียดเศร้าหมองเมื่อทหารยามเปิดประตูให้นางก็เดินนำเข้าไปในห้องที่กว้างขวางใหญ่โตประดับประดาด้วยเครื่องเรือนพรมทอมือม่านผ้าไหมที่ดูโอ้อากและหรูหราแต่ที่ดึงดูดความสนใจของทุกคนก็คือเตียงใหญ่ตรงกลางห้องซึ่งมีร่างหนึ่งนอนเหยียดยาวหายใจรวยรินอย่างน่าเป็นห่วงนี่คือคนที่ข้าต้องการที่เจ้ารักษาองค์อาซิสมาริกเอ่ยคิดถึงความเศร้าที่แอบเห็นบ่อยๆในดวงตาคู่งามของอาริยะแล้วก็เข้าใจทุกอย่างทะลุปุดโป่งใช่แล้วเพคะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะคาริฟาเอ่ยถามในขณะที่ผู้เป็นภรรยารับเครื่องไม้เครื่องมือจากนางทาสของตนมาเพื่อใช้ตรวจอาการคนป่วยข้าไม่รู้รายละเอียดนักหรอกตอนนั้นเสด็จพ่อออกไปเจรจาเรื่องข้อขัดแย้งกับชนเผ่าหนึ่งก่อนถูกวางยาพิษอาเมทัสสืบสาวไปหาคนที่ทำและพบว่ามันดื่มพิษชนิดเดียวกันนี้ฆ่าตัวตายโชคยังดีที่ท่านพ่อแข็งแรงอีกทั้งไม่ค่อยชอบดื่มชาสักเท่าไหร่ท่านก็เลยรอดแต่ท่านก็นอนนิ่งเช่นนี้มาเป็นแรมปีแล้วคนที่ทำเป็นใครมาริกถามต่ออย่างต้องการรู้ข้อมูลทั้งหมดเป็นมหาดเล็กคนสนิทของเสด็จพ่อซึ่งหม่อมฉันเองก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะทำอย่างนั้นได้ลงคอเสด็จพ่อทั้งชื่นชมและให้เกียรติเขาแล้วทรงสืบต่อไปหรือไม่ว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนั้นเมื่อรู้สึกว่าบอกข้อมูลให้อีกฝ่ายรู้มากเกินไปนางก็เอ่ยขัดเสียว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในที่พระองค์ต้องให้เราช่วยมาริกเอ่ยส่วนขึ้นก่อนที่นางจะทันพูดจนจบอาริยะมองหน้าเขาอย่างชั่งใจไม่ชอบความคิดที่จะให้มาริกเข้ามาช่วยเหลือแต่หากจะพูดกันตามจริงหลายปีที่ผ่าน
นางเองก็ไม่สามารถหาเบาะแสและความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลย การยอมรับความช่วยเหลือจากเขาเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆ หญิงสาวทำท่ารังเลอยู่อึกใจหนึ่งก่อนจะบอก หม่อมฉันแอบสืบอย่างลับๆแต่มันก็ได้เบาะแสไม่มากนัก ไม่มีหลักฐานหรือเหตุผลยืนยันเพิ่มเติม อีกทั้งเรายังไม่สามารถหาผู้กระทำความผิดที่แท้จริงได้ เพราะไม่กี่เดือนต่อมาเราก็ประสบกับปัญหาภัยแล้ง บางทีคาราวานสินค้าของเราก็สูญหายไปกลางพายุ มันเหมือนเป็นความโชคร้ายที่ไม่มีวันหมดสิ้นวูบหนึ่งที่รอยแย้มยิ้มเยือกเย็นของนางปรากฏแววเศร้ารึก เพียงเท่านั้นมาริกก็นึกอยากดึงร่างบางมากอด พร้อมทั้งปลอบโยนด้วยความสงสารจับใจ เพื่อให้นางรู้ว่านางจะไม่ต้องทนสู้เพียงลำพังอีกต่อไป แต่กษัตริย์หนุ่มก็หาทำเช่นนั้นได้ไม่ เพราะรู้ดีว่ามีสายตาหลายคู่มองมา โดยเฉพาะสายตาสู่รู้ของคาลิฟ้าที่จ้องตาแทบไม่กระพริบ นั่นคือคำถามที่เราต้องช่วยหาคำตอบ ว่านั่นคือโชคร้ายที่เกิดขึ้นด้วยเหตุสุดวิสัยจริงๆ หรือมีคนสร้างสถานการณ์ขึ้น หม่อมฉันจะให้คาอินช่วยสืบเรื่องนี้ เราไว้ใจเขาได้หรือ พระเจ้าค่ะคาลิฟ้าเป็นฝ่ายตอบขึ้นมาบ้าง ถึงแม้ภายนอกเขาจะดูหล่อแหละไม่เอาทาน แต่นั่นเป็นเพียงแค่เปลือกที่สร้างขึ้น เพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ แท้จริงในใจแล้วเขาเป็นลูกผู้ชายที่น่านับถือคนหนึ่ง ท่านดูจะชื่นชมเขามาก อารยะอย่างสนใจ พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันเคยชวนเขามาเป็นขุนพลในกองทัพด้วยซ้ำ แต่เขาปฏิเสธเพราะเบื่อพวกกฎเกณฑ์ต่างๆ ดังนั้นเขาจึงทำหน้าที่เป็นสายข่าวให้เราแทน แต่เขาบาดเจ็บมากไม่ใช่หรือ เขาจะออกเดินทางได้อย่างไร อย่าห่วงเลยเจ้าหมอนั่นมันทั้งอึดทั้งทน ไม่ตายง่ายๆหรอก มาริกแทรกอย่างไม่ชอบใจนักที่นางให้ความสนใจในตัวคาอินจนออกนอกหน้า ของอย่างนี้ไว้ใจได้ที่ไหน โบราณว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง แล้วเจ้าหมอนั่นมันก็มีทั้งสองอย่างมากกว่าเขาเสียด้วยฝ่าบาทนี่ใจดำจริงๆ นางมองอีกฝ่ายด้วยสายตากล่าวหา การสนทนาที่เป็นมิตรในตอนแรกทำท่าจะกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งเหมือนเช่นเคยหากไรบีน่าไม่เอ่ยขึ้นเสียก่อนว่าพิษจากหอยสังหญิงสาวพูดพางชูเข็มเงินที่กลายเป็นสีดำให้ทุกคนดู อะไรนะ อารยะงุนงงเพราะไม่เคยได้ยินชื่อพิษชนิดนี้มาก่อน องค์อาซิสถูกพิษของหอยสังซึ่งจัดว่าเป็นพิษที่รุนแรงหม่อมฉันเคยเจออาการแบบนี้ตอนที่รักษาพวกชาวประมงแถวชายฝั่งมาจิดนางวางเข็มที่ปนเปื้อนพิษนั้นลงบนถาดข้างเตียงก่อนอธิบายต่อว่าปัจจุบันยังไม่มียารักษาพิษปกติมันจะทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตโดยเฉียบพลันโดยเฉพาะหอยสังสายพันธุ์ก้นบุหรี่หม่อมฉันว่าองค์อาซิสคงต้องโดนพิษของหอยสังชนิดนี้เล่นงานเข้าแน่ๆว่ากันว่าใครโดนพิษนี้เข้าไปชีวิตของคนนั้นจะอยู่ที่บุหรี่เพียง1 วันพิษของมันทำให้ปวดชาบวมกล้ามเนื้อเป็นอัมพาตสายตาพร่ามัวหายใจไม่ออกและตายในที่สุดแต่เสด็จพ่อยังไม่ตายนั่นนับว่าคนวางยายังปราณีหรือแม่ก็ยังไม่อยากให้พระองค์ตายหม่อมฉันว่าคนที่สกัดพิษนี้ขึ้นมาต้องมีความเชี่ยวชาญมากคนที่ถูกพิษจึงไม่ถึงกับตายหากเป็นอัมพาตแต่จะตลอดไปหรือไม่นั้นเราต้องมาลองดูกันว่าหม่อมฉันจะหายาแก้พิษของมันได้ไหมข้าเชื่อว่าเจ้าต้องทำได้อยู่แล้วเจ้าเป็นคนเก่งอยู่เสมอคาลิฟ้ากับภรรยาด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจพร้อมทั้งโน้มศีรษะลงไปประทับริมฝีปากบนหน้าผากนางอย่างรักใคร่ก่อให้เกิดเสียงถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างหมั่นไส้คาลิฟ้าหันไปมองมาริกพร้อมทั้งเลือกคิ้วขึ้นอย่างยั่วยวนอิจฉาละสิไอ้หมอนี่ชอบเอาความจริงมาพูดเล่นซะเรื่อยแดดยามเช้าทอแสงพอให้รู้สึกอุ่นสบายร่างแก่งขององค์มาริกยืนกอดอกอยู่ริมระเบียงด้านบนที่สามารถมองลงไปเห็นเมืองทั้งเมืองได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะกองเรือของพระองค์เองที่ตั้งกระโจมเรียงรายด้านนอกใกล้กับแม่น้ำสายหลักที่ยังมีน้ำมากพอให้เดินเรือได้โดยอาศัยไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมเฉพาะตัวมาริกก็สามารถอ่านสถานการณ์ของจารัสออกในทันที
ดวงตาดำสนิทลึกล้ำทอประกายวูบด้วยอารมณ์ภายในรู้ดีว่าไม่มีปัญหาใดที่จะทำให้คนแค้นได้ยิ่งกว่าปัญหาภายในและความอดอยากตอนนี้ผู้คนเริ่มปล้นสะดมกันเองบริเวณรอบนอกตัวเมืองเกิดเหตุการณ์ยุ่งเหยิงเป็นระยะเนื่องจากอาหารที่ส่งไปไม่ทั่วถึงอีกทั้งการเสด็จมาขององค์มาริกยังถูกโยงเข้ามาเกี่ยวกับความยุ่งยากภายในโดยที่ผู้ประทุษร้ายต่อราชวงศ์ข้อหาที่หนักหนาที่สุดคงจะเป็นข้อที่ว่าจารัสกำลังจะถูกครอบงำจากมาจิดมาริกไม่แปลกใจนักกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการวางแผนเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ทรยศหักหลังเนรคุณเข็นฆ่าอย่างเหี้ยมโหดมีอยู่เสมอในทุกยุคทุกสมัยราชวงศ์ที่อ่อนแอและหมดอำนาจมักถูกโค่นล้มจากนั้นคนที่เข้มแข็งกว่าก็จะขึ้นปกครองแทนแต่นั่นต้องไม่ใช่กับอาริยะเขาจะไม่ยอมให้ใครก็ตามที่วางแผนร้ายอยู่ในตอนนี้สมหวังทุกอย่างจากนี้จะต้องดีขึ้นสำหรับนางและเขาก็จะทำให้มันเป็นเช่นนั้นที่นี่คงไม่มีอะไรทำให้พอพระทัยได้เลยเสียงเปยตามลมทำให้หันไปมองและได้เห็นอาริยะที่เดินเข้ามาใกล้วันนี้นางสวมชุดสีชมพูอ่อนหวานปากเรื่อมมุกพารยับเป็นเกลียวตั้งแต่ช่วงเอวพาดพันทรวงอกขึ้นไปจนถึงบ่าเบาบางมาทำให้นางดูงดงามและน่าถนอมอย่างที่ควรเป็นทำไมถึงทรงกล่าวเช่นนั้นก็ตั้งแต่มาถึงหม่อมฉันยังไม่เคยเห็นรอยยิ้มของพระองค์เลยแต่หม่อมฉันก็เข้าใจอยู่หรอกเพคะตอนนี้จารัสมีแต่ปัญหาทรงรู้ข่าวแล้วอาริยะพยักหน้ารับดวงตาคู่สวยดูเป็นกังวลเพคะอันที่จริงน่าจะเป็นหม่อมฉันที่ทูลถามมากกว่าว่าทรงรู้หรือยังแต่ดูเหมือนการข่าวของฟ้าบาทจะดีกว่าหม่อมฉันเสมอหม่อมฉันไม่เคยคิดที่จะแทรกแซงหรือครอบงำจารัสดังข่าวลือมาริกเหมือนประกาศจุดยืนอันมั่นคงของตนเองหม่อมฉันทราบเพคะนางตอบด้วยถ้อยคำอ่อนโยนตอนนี้เราเริ่มส่งอาหารส่วนที่เหลือออกไปบริเวณรอบนอกแล้วเมื่อท้องอิ่มทุกคนก็คงจะมีสติปัญญาและคิดไตร่ตรองเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นหม่อมฉันแน่ใจว่าอีกไม่นานมันก็จะคลี่คลายไปเองทุกคนจะได้เห็นว่าสิ่งที่ทรงทำด้วยน้ำใจจริงๆหม่อมฉันหวังแค่เพียงให้เรื่องมันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแต่ไม่เคยคิดว่าต้องการให้ใครมาสรรเสริญหรือสำนึกบุญคุณหรอกที่พูดเนี่ยเพราะกลัวหม่อมฉันจะไม่จ่ายหนี้หรือเพคะนางแซงเย้าแย่เห็นหม่อมฉันเป็นคนขี้งกไปได้คนทำหน้าบูดก็เล่นตามลูกหนี้มาจนถึงบ้านที่มาจิตเขาเรียกงกหรือเปล่าล่ะเพคะหญิงสาวเน็บแนมเข้าให้ใครบอกว่าหม่อมฉันมาตามหนี้หม่อมฉันมาตามอย่างอื่นต่างหากสีหน้างองำเริ่มกุ่มกิ่มอารยะรบสายตาไม่ตอบโต้อีกความเป็นหญิงสอนให้วางตัวเลื่อนไหลไว้ก่อนแต่กระนั้นแก้มนวลก็ฟ้องความรู้สึกเอียนอายด้วยสีชมพูระเรื่อที่แต่งแต้มมาริกสร้างความเพลิดเพลินให้กับตัวเองโดยการเฝ้ามองความเคอะเขินบนแก้มนวลที่แดงซ่านนางช่างงดงามตึงตาตึงใจอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาที่ผ่านเขาแทบจะตั้งหน้าตั้งตารอวันที่จะได้สัมผัสนางอีกแต่ละนาทีที่ผ่านไปยาวนานเหมือนเป็นปีจนแทบจะลืมเรื่องความอดทนอดกลั้นที่พร่ำบอกตัวเองให้ตายสิมันไม่ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นเลยโดยเฉพาะอาการปวดหนึบตรงท้องน้อยชายหนุ่มคิดก่อนจะเบืองจากดวงหน้างดงามนั้นหันไปมองยังแม่น้ำที่ทอดตัวคดเคี้ยวอยู่เบื้องหน้าเนื่องจากตัวปราสาทตั้งอยู่บนที่สูงจึงมองลงไปเห็นโดยทั่วคลองสายเล็กที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำใหญ่เริ่มแห้งขอดซึ่งบางตอนตื้นเขินจนเห็นเพียงเนินทรายจนน่ากลัวว่าจะแห้งขอดไปตามๆกันเคยสำรวจทางน้ำบ้างหรือเปล่าว่าทำไมมันถึงแห้งขอดเช่นนี้จู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องเฉยเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเสนาบดีพวกเขาสำรวจแล้วส่งรายงานขึ้นมาผลก็คือตาน้ำมันแห้งขอดเนื่องจากภัยแล้งนางอธิบายแสดงว่าไม่เคยเข้าไปดูด้วยตนเองคำนั้นเป็นคำพูดตำหนิมากกว่าไถ่ถามแม้คำพูดจะกวนโมโหแต่สีหน้ากังวลทำให้นางนึกสงสัยมากกว่าโกรธทรงรู้อะไรมายังหม่อมฉันยังไม่รู้ชัดหรอกคิ้วเข้มขมวดเข้าหากันสีหน้าขุ่นคิดตึกตรองมันเป็นแค่การคาดเดาถ้าจะเอาให้แน่ก็ต้องสืบดูอีกที
ทรงสงสัยอะไรหรือเพคะ อารยะคาดคั้น อืม หม่อมฉันยังไม่บอกดีกว่า ว่าแล้วก็เดินโดยช้าจากไป เอาล่ะ ตอนนี้ความโกรธเริ่มนำหน้าความสงสัยแล้ว อารยะเดินเข้ามาในห้องบรรทมของพระบิดาด้วยอาการคบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เพราะยังขุ่นเคืองมาริกไม่หาย คนบ้าอะไรอย่างนี้ เกิดมาก็เพิ่งเคยพบกวนอารมณ์ได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะอารมณ์โกรธทั้งที่นางเคยขึ้นชื่อเรื่องความสุขุมเยือกเย็น แต่พอเจอกับมาริกความสุขุมเยือกเย็นที่มีก็ถูกตีแตกกระเจิง สีหน้าของผู้มาใหม่ทำให้เรบิน่าที่เพิ่งเงยหน้าขึ้นจากการตรวจอาการขององค์อาซิสต้องเอ่ยถาม มีอะไรหรือเปล่าเพคะ แทนที่จะตอบคำถามอารยะกลับถามออกไปเสียอีกว่าไลบิน่าเจ้ามียาพิษหรือไม่ คิ้วเข้มเรียวงามเลื่อนขึ้นอย่างสงสัย ยาพิษฟาบาทจะเอาไปทำอะไรหรือเพคะข้ามาริกคำตอบนั้นแทบเป็นเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว หากมันกลับทำให้เรบิน่าหลุดหัวเราะคิกออกมาทันที ไม่ใช่เรื่องตลกนะ คนบ้านั่นกลัวโมโหเราชะมัด ทำเอาโกรธจนควันแทบออกหูแน่ฝ่าบาทก็ร้ายช่ายย่อยเสียที่ไหน หม่อมฉันก็ได้ยินองค์มาริกบ่นกับคาริฟาประจำ แต่หม่อมฉันมีบางเรื่องจะทูล บางทีอาจจะทำให้พระอารมณ์ดีขึ้นก็ได้ ไรบิน่าเดินเข้ามาหาอาริยะ พักวางมือลงบนต้นแขนนางอย่างเป็นมิตร สนิทสนม ชุดขาวคลิปทองที่สวมอยู่ส่งให้ผิวขาวพอง แพ้เบาบางผิวแนบล่างจนเห็นท้องที่นูนขึ้นมา และทรวงอกที่ชูชันอวบใหญ่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมแม่ทัพใหญ่แห่งมาจิดจึงรักและทนุถนอมผู้เป็นภรรยาอย่างกับไข่ในหิน เรื่องอะไรหรือ อาริยะเอ่ยถามออกไป ขณะที่อีกฝ่ายตอบยิ้มว่า พระอาการขององค์อาซิสเพคะ สีหน้าของอาริยะดีขึ้น พร้อมกันนั้นก็มีแววตื่นเต้น เปี่ยมหวังในดวงตา อาการของเสด็จพ่อเป็นอย่างไร ดีขึ้นใช่ไหม เพคะ ดีขึ้นมากจนน่าพอใจทีเดียว ขอบใจมากนะไรบิน่า อาริยะรวบมือทั้งสองข้างของนางมากุมไว้แล้วเขย่าเบาๆ รอให้ทรงฟื้นก่อนไม่ดีกว่าหรือเพคะ แล้วค่อยขอบใจหม่อมฉัน ความหวังผุดขึ้นบนใบหน้าของนางอีกครั้ง ดวงตาคู่สวยหล่อเรื่มไปด้วยหยาดน้ำตา หมายความว่าเสด็จพ่อกำลังจะฟื้น เพคะหม่อมฉันคิดว่าเราถวายการรักษามาถูกทาง พิษส่วนหนึ่งถูกขจัดไปแล้วรอแต่ให้ตัวยาเข้าไปฟื้นฟูในส่วนที่ถูกทำลาย จากนั้นหม่อมฉันจึงจะให้ตัวยาเพื่อฟื้นฟูพละกำลัง อารยะคว้าร่างของไรบิน่ามากอดแน่นพลางกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือเจียงสะอื้นว่า ขอบใจไรบิน่า ขอบใจเจ้ามากจริงๆ ไรบิน่ารูปหลังไหล่อีกฝ่ายอย่างเข้าใจในความรู้สึก โดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าสายตาของนางทาสคนหนึ่งรอบมอง และจดจำทุกประโยชน์ที่ได้ยินด้วยจุดประสงค์ที่เป็นภัย